วันนี้ผมออกมาดักอีลุ่มครับดักไว้ตั้งก็ประมาณ30 นาทีแล้วก็จะไปดูครับว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่าครับมาครับตามมาครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับไอ้พวงตามวิถีชาวบ้านครับนี่ครับเสียงอ้าวโดนแล้วครับโดนแล้วอ้าวแต่ไม่ใช่นกอีลุ่มครับดันเป็นนกกระยางนี่ครับคิวอย่างแรงแล้วเออมันมาถูกได้ยังไงนะนี่ครับบ่วงใช้ไม้ไผ่ครับทำง่ายๆนะครับใช้เทปเสียงไว้ครับนี่ครับแต่วันนี้โมมานครับนกกระเจ้ามาถึกมันก็ปิดคิวย่างแรงแล้วบาดทีเนี่ยเอาละครับยังไงก็ถือว่าหมานครับขอบคุณครับที่ติดตาม